สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวตัวโมดูลที่ใช้ต่อกับจอ Range Rover Evoque นะครับตัวโมดูลเนี้ยมันจะเพิ่มความสามารถให้จอเดิมของเราโดยที่ยังใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิมได้อยู่นะครับแล้วก็โดยที่เราไม่เสียอะไรไปนอกจาก navigation ซึ่งเราไม่มีอยู่แล้วนะครับใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวที่จะต่อเข้ากับตัวโมดูลนี้นะครับอันนี้เนี่ยสามารถ connect กับมือถือได้ทั้งทางสาย USB แล้วก็ผ่านทาง wireless นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะครับการใช้งาน Apple CarPlay ก็ปกตินะครับอันนี้ใช้ผ่านwireless นะครับไม่ได้ต่อ USB เอาไว้นะครับแอปพลิเคชันที่ใช้กับ Apple CarPlay ก็มีไม่เยอะนะครับก็เป็นพวกส่วนมากจะเป็น navigation แล้วก็ฟังเพลงส่วนอย่าง Line เนี้ยไม่ใช่ว่าเรากดเข้าไปแล้วมันจะอ่าน Line ได้นะครับก็คือมันมีแค่ให้ compose new message กับ call แค่นั้นเองนะครับเขาไม่ให้เราอ่าน text เวลาขับรถนะแล้วก็ดู YouTube ไม่ได้เดี๋ยวเราพูดถึง YouTube ทีหลังนะครับเอา Apple CarPlay ก่อนก็มีไม่เยอะแค่นี้เองอย่างเช่นดู Apple Maps มันก็จะดูดีกว่าผ่านมือถือสมมุติว่าเราเลือกที่จะ navigate ไปที่ work ใช่ไหมครับโอเคมันก็จะมีหน้าจอที่เป็นแบ่งครึ่งอย่างนี้ซ้ายเป็นแมปขวาเป็นฟังเพลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็การใช้งาน touch screen มันไม่เหมือนโทรศัพท์มือถือถ้าอย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็น capacitive touch หมายความว่าเราแตะแค่นี้แล้วก็เลื่อนมันก็โอเคละแต่ว่าบนจอเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันแตะเฉยๆไม่ได้มันเป็นจอ pressure sensor หมายความว่าเราต้องออกแรงกดแล้วถ้าออกแรงกดแล้วก็เลื่อนอีกเนี่ยมันก็จะฝืดคือมันไม่ค่อยถนัดนะครับจอนี้มันออกแบบมาให้เรากดไม่ใช่ swipe อย่างนี้แต่ก็ anyway มันใช้งานอย่างนี้นะครับก็ลำบากนิดนึงตอนเรา swipe แล้วกันมันก็ฝืดนิ้วอะเพราะว่าเราต้องกดลงไปด้วยส่วนเรื่องอื่นความชัดของจอมันก็จอ9 ปีแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ชัดมากแต่ว่าพอโอเคอยู่สังเกตเวลามันไล่สีอย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็นสเต็ปเพราะว่าความละเอียดของสีมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ตัว resolution ก็มันสู้สมัยนี้ไม่ได้อยู่แล้วอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Messages แอปพลิเคชันนี้สามารถอ่านข้อความให้เราฟังได้แต่ต้องเป็นข้อความภาษาอังกฤษเท่านั้น The one said 12% Central 3000. New Year Super Coupon 12,018. หรือเราจะ compose new message ก็ได้ Who do you want to send it to? myself What do you want to say? Hi I'm playing with Apple CarPlay in my Range Rover and I love it Your message to Bull says, Hi, I'm playing with Apple CarPlay in my Range Rover, and I love it. Ready to send it? yeah Okay, it's sent. Bull said, Hi, I'm playing with Apple CarPlay in my Range Rover, and I love it. Would you like to reply? yeah What do you want to say? that's cool Your reply to Bull says, That's cool. Ready to send it? yep Okay, it's sent. Bull said, That's cool. Would you like to reply? no พอ Oh. เดี๋ยวไม่ต้องไปไหนกันพอดีนะครับส่งข้อความกลับไปกลับมาสำหรับเรื่องการฟังเพลงนะครับก่อนอื่นขออธิบายก่อนว่าตัว Apple CarPlay เนี่ยมันต่อ Audio เข้าที่รถผ่านทาง AUX Channel ก็คือผมมีตัวโมดูลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไล่สาย AUX มาโผล่นี่ตัวนี้คือสาย AUX แล้วมันก็
เข้าไปในช่อง AUX ตัวนี้นะครับ ก็คือเสียงของ Siri เสียงของเวลาเราฟังเพลงหรือว่าเสียง navigation ผ่านทางช่องนี้หมดนะครับ AUX กับอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Bluetooth ปกติที่เราใช้ฟังเพลงนะครับ เราสามารถเลือกได้2อย่างอย่างแรกคือ Bluetooth ตรงนี้อีกอย่างคือ AUX ทีนี้ปกติเวลาเราขึ้นรถมาแล้วเราต่อ Bluetooth กับตัว Head Unit เนี่ยมันต่ออัตโนมัติเลยแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่ามัน Connect ผ่านทาง2ช่องทางก็คือ1คือ Bluetooth เข้า Head Unit 2คือ Wi-Fi เข้า Apple CarPlay นะครับเราเลยมีงานเพิ่มขึ้น1อย่างสมมุติว่าเรามาใน Apple CarPlay ใช่ไหมแล้วเราเมื่อกี้เลือก AUX แล้วเลือกฟังเพลงมันยังไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเลือกที่จะใช้เสียงจากตัวApple CarPlay ผ่านทาง AUX งานที่เราต้องทำเพิ่มก็คือเราต้องมาเลือกตัวนี้ครับ AirPlay เห็นไหมว่ามันจะมี Range Rover Evoque กับ CarPlay ตอนนี้เสียงมันไปเข้าทางช่อง Bluetooth เราเลยไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าตรงนี้เราเลือกเป็น AUX เอาไว้นะครับเราต้องมาเลือกตรงนี้เป็น CarPlay โอเคเหมือนกันถ้าเราอยากฟังเพลงผ่าน Bluetooth มันก็จะไม่ได้ยินเสียงเราต้องมาเลือกตรงนี้เหมือนกันตอนนี้มันต่อกับ CarPlay อยู่ต้องเปลี่ยนเป็น Range Rover Evoque นี่คืองานที่เราต้องทำเพิ่มขึ้นจากเดิมปกติก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากแต่ถึงเราจะต่อ Audio ผ่าน Bluetooth ตรงนี้เราก็ยังสามารถใช้ควบคุมได้อยู่นะครับบนจอถ้าเราต่อ Bluetooth เนี่ยตัวนี้ใช้ได้ปุ่มแบบ skip เพลงอะ volume up down ใช้ได้อยู่ปกติแต่ถ้าเราเลือก audio เป็น AUX อย่างนี้นะกดเป็น CarPlay ปุ๊บบนจอเราใช้ได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้แต่ปุ่มนี้ใช้ไม่ได้โอเคส่วนเรื่องเสียงนะครับถามว่าเลือกใช้เสียงฟังเพลงระหว่าง Bluetooth กับ AUX อันไหนเสียงดีกว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าใช้ Bluetooth เสียงดีกว่าฟังดูแล้วมันขัดกับความรู้สึกใช่ไหมเดี๋ยวพอสก่อนเพราะว่าปกติถ้าใครชอบฟังเพลงก็จะบอกเฮ้ยผ่านสายมันต้องดีกว่า Bluetooth สิแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเราต่อตัวโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัว Apple CarPlay ผ่าน Wireless อยู่แล้ว Source มันเป็น Digital Source มาแต่แรกอยู่แล้วดังนั้นเสียงที่เข้า Bluetooth เนี่ยมันจะคลีนกว่าเดี๋ยวลองฟังนะอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมเร่งเสียงให้ดูเนี่ยเงียบนี่คือ Bluetooth นะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเลือกเป็น AUX แล้วเราลองเร่งเสียงดูเราจะได้ยินเสียง noise เพราะว่าเมื่อมันมีสายเข้ามาเกี่ยวข้องสาย 3.5 มิลเนี่ยที่ต่อจากตัว Apple CarPlay มาเข้ารถเนี่ยมันจะต้องมีการผ่านเสียงรบกวนอยู่แล้วแต่ว่าในการฟังเพลงปกติเราไม่ได้ยินเพราะว่า noise เนี่ยมันก็ค่อนข้างเบามากนะครับแต่ยังไงก็เถอะผมรู้สึกว่า prefer ตัว Bluetooth ยังไงใครติดตั้งไปก็ลองไปฟังดูยังไงเรามี2 option ให้เลือกอยู่แล้วถ้าฟังเพลงด้วย Bluetooth แล้วมันชัดกว่าเราก็ต่อ Bluetooth ไปสิ
แต่มันจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่น เมื่อเรามาที่ Apple CarPlay นะครับ เสียงที่ออกจาก Apple CarPlay ทุกอย่าง เช่นSiri หรือว่าอ่านข้อความ เราจะไม่ได้ยิน เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกซอสเป็น Bluetooth ไง ไอ้นี่มันต้องเลือกซอสเป็น AUX เนี่ยกด Siri เราไม่ได้ยินเสียง Siri นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรามาเลือกเป็น AUX ก็จะจบปัญหานั้นทันทีSiri ได้ อ่านข้อความได้ หรือว่าเสียง Navigation ก็จะออกจาก System ตรงนี้นะครับสำหรับฟังก์ชัน Dual Display นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ปกติ โดยที่คนขับจะเห็น Apple CarPlay แต่คนนั่งจะเห็นหน้าจออื่นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนนั่งใช้นั่งดู DVD หรือว่าดูหนังอะไรก็ดูได้เหมือนกัน แต่คนขับจะเห็น Apple CarPlay สมมุติว่าเราเปิด Navigation อะไรอย่างเงี้ย ฟังก์ชันนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ Park Assist ใช้ได้ ปุ่มอื่นทุกอย่าง ฟังก์ชันที่มีใช้ได้หมดนะครับ โทรศัพท์ใช้ได้ปกตินะครับ กดวางตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่มากับตัว Apple CarPlay เข้าไปเราก็สามารถเซตอัพอะไรหลาย ๆ อย่างได้ ดูคลิปวิดีโอบน Apple CarPlay เขาไม่ให้ดูนะครับ ไม่มีแอปพลิเคชันที่จะดูได้ YouTube เป็น YouTube Music นะครับ แต่มันยังมีวิธีก็คือเราต้องใช้Mirror จอบน iPhone ขึ้นไปบน Apple CarPlay วิธีก็คือกดเข้าไปในแอปพลิเคชันของเดี๋ยวให้ดูใหม่ของตัว Unit นะครับ ก็คืออันนี้เราใช้ร่วมกับ Jaguar แล้วไปที่ Setup เลือก Smartphone Apple Device เนี่ยครับ มันจะมีให้เลือก CarPlay กับ iOS Mirror ให้เลือก Mirror CarPlay จะถูก disconnect แล้วเราก็เอาโทรศัพท์มือถือMirror เนี่ยมันจะต่อได้เฉพาะดูได้เฉพาะต่อสาย USB นะครับ ใช้ wireless ไม่ได้เห็นไหมจอมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เป็น Mirror มาแล้วเราก็กดดูที่ YouTube ได้เลยToday's guest video is from Grady at Practical Engineering. He's talking about a tragedy, and the lessons we learned and the reasons why it happened are fascinating. Also, he made his own props. Grady, take it away. In the summer of 1981, the Hyatt ครับโดยรวมนะครับก็แฮปปี้นะครับจากการใช้งานมา2วันมันก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการที่จะคงหน้าจอเดิมเอาไว้คงฟังก์ชันเดิมๆเอาไว้โดยที่ไม่เสียอะไรไปเลยแต่เพิ่มอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับก็ใครที่สนใจเดี๋ยวมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ว่าซื้อที่ไหนโอเคขอบคุณครับ